ลิงทะเลกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจขายดีนะคะและตอนนี้ที่จังหวัดตรังเองก็ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงปลิงทะเลด้วยก็เลยมีการขยายผลสนับสนุนให้ชุมชนบนเกาะลิบงเลี้ยงเพื่อส่งออกขายต่างประเทศด้วยนะคะนายขจรศักดิ์เจริญโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยส่วนราชการค่ะลงพื้นที่ไปที่ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังไปติดตามดูโครงการเพาะเลี้ยงปลิงทะเลซึ่งประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้สามารถนำปลิงทะเลมาแปรรูปส่งออกต่างประเทศนะคะที่ส่งกันไปมีที่ไหนบ้างฮ่องกงค่ะมาเลเซียไต้หวันจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะท่านรองผู้ว่าก็บอกว่าการทดลองเลี้ยงปลิงทะเลออกมาได้ผลดีมากทีเดียวค่ะปลิงทะเลนี่เป็นสัตว์เศรษฐกิจมีตลาดชัดเจนมีความต้องการสูงก็เลยเตรียมขยายผลให้ชาวบ้านบนเกาะลิบงนำไปเลี้ยงเสริมสร้างรายได้กันด้วยค่ะปลิงเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับที่เลี้ยงแล้วเนี่ยเรามีตลาดแน่นอนชัดเจนนะครับมีตลาดจากจีนมีตลาดจากมาเลเซียที่ต้องการจะซื้อปลิงนะครับปลิงเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเราเลี้ยงประมาณ8เดือนเนี่ยเราสามารถขายได้นะครับซึ่งเอาไปทำปลิงลมควันนะครับซึ่งคิดว่าผลจากการที่ทางบริษัทประชารัฐสามัคคีได้ทดลองเลี้ยงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวบ้านที่เกาะลิบงนะครับได้ไปเลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่จะเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่เกาะลิบงนายสมโพธิ์นิ้มสันติเจริญผู้ช่วยนักวิจัยโครงการระบบปิดการเลี้ยงปลิงทะเลบอกว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อาจจะยังมีปัญหามีข้อจำกัดอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณแล้วก็แรงงานด้วยวิธีการแนะนำก็คือต้องปรับเปลี่ยนการเลี้ยงมาเลี้ยงผสมผสานร่วมกับสัตว์อื่นด้วยอะค่ะเลี้ยงคู่ไปกับปลาหอยต้องมีสาหร่ายด้วยแล้วก็สามารถเลี้ยงได้ในระบบนะคะการเลี้ยงปลิงทะเลเนี่ยจะเลี้ยงกันประมาณ 7-8 เดือนก็จะได้ตัวเนี่ยค่ะขนาดประมาณ6ขีดครับราคาก็กิโลกรัมละ200 บาทนะคะถ้าเอาไปตากแห้งขนาด 20-30 ตัวต่อกิโลกรัมขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 5,000 บาทค่ะไม่เบานะฮะแปรรูปมาผมสังเกตหน้าคุณวิสาตอนอ่านข่าวเรื่องปลิงทะเลเนี่ยดูเหมือนว่าอยากจะทานมากเลยดิฉันรีบหันไปหาคุณธีรเดชถามว่าเขากินกันเหรอคะพี่ กินได้เนี่ยทดแทนนี่เลยพวกหูฉลามอ่ะใช่ไหมฮะบรรดานักการเมืองทั้งหลายนี่จะไปกินหูฉลามไหมนี่กินอยู่หรือเปล่าฉลามไม่ฉลองค่ะ มาปลิงกินปลิงทะเลดีกว่าไม่ไหวเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ส่งเสริมนะครับเรื่องของแหมเป็นเศรษฐกิจชุมชนเนาะ